เอาล่ะถ้าคุณเปิดเข้ามาดูคลิปนี้นะครับแปลว่าคุณกำลังหาข้อมูลจะไปทำบุญ9วัดที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาอยู่ใช่ไหมล่ะครับวันนี้ครับรูม728จัดมาให้แล้วครับ9วัดเต็มๆรับรองว่าถ้ามีเวลาวันเดียวเนี่ยก็เอาอยู่นะถ้าใครพร้อมแล้วหยิบมือถือขึ้นมาครับเปิด Google Map แล้วไปด้วยกันเลยครับพอจะมาทำบุญ9วัดที่จังหวัดอยุธยาอาจเชื่อว่าวัดนี้จะเป็นวัดแรกในใจทุกคนครับวัดใหญ่ชัยมงคลฮะวัดใหญ่นะครับสร้างตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนต้นเลยครับสมเด็จพระเจ้าอู่ทองพระมหากษัตริย์ผู้สถาปนากรุงศรีอยุธยาสร้างไว้ครับตั้งแต่สมัยประมาณพุทธศักราชที่ 1,900 ครับเพื่อนๆรู้หรือเปล่าครับว่าทุกวันนี้เนี่ยเราเรียกว่าวัดใหญ่ชัยมงคลแต่สมัยก่อนมันมีอีกชื่อเนี่ยนะครับวัดนี้เนี่ยนามเดิมเลยเนี่ยนะครับชื่อว่าวัดป่าแก้วครับจุดเด่นก็ต้องเป็นเจดีย์องค์นี้เลยครับซึ่งตระหง่านมากๆมองเห็นแต่ไกลมาเลยต้องขึ้นไปไหว้กันพอพูดถึงชื่อวัดป่าแก้วเนี่ยนะฮะคนที่เคยดูหนังสมเด็จพระนเรศวรเนี่ยคุ้นชื่อกันขึ้นมาเลยนะสิเพราะว่าอุโบสถของวัดป่าแก้วเนี่ยนะครับเป็นที่พระเทพราชาแล้วก็คณะนะครับมาประชุมเสี่ยงเทียนอธิษฐานกันตามไปดูในหนังกันได้เลยนะฮะช่วงเทศกาลนะครับวัดนี้จะคนเยอะมากๆครับดูดิคนขึ้นเจดีย์เยอะมากอาร์ตก็เลยทำไมจ๊ะไม่คืนถ่ายรูปอยู่ข้างล่างแทนฮะต่อมาครับวัดป่าแก้วนะครับก็มีการเปลี่ยนชื่อเป็นวัดใหญ่ชัยมงคลครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยสมเด็จพระนเรศวรมหาราชของเราเอาชนะพระมหาอุปราชแห่งพม่าได้ใช่ไหมล่ะครับแล้วก็พระองค์ทรงกลับมานะครับก็เลยสร้างเจดีย์องค์นี้ประมาณปีพุทธศักราชที่ 2135 ตั้งชื่อว่าเจดีย์ชัยมงคลตัววัดเองก็เลยเปลี่ยนชื่อเป็นวัดใหญ่ชัยมงคลแบบที่เราได้ยินมาในปัจจุบันครับและเจดีย์องค์นี้ถือเป็นเจดีย์ที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดอยุธยาสืบตั้งแต่นั้นมาครับในวิกิพีเดียนะครับบอกว่าเจดีย์นี้เนี่ยสูงถึง1เส้นกับอีก1วาใครรู้ความสูงเป็นเมตรบอกหน่อยนะครับอ่านแล้วไม่ค่อยเข้าใจเลยวัดป่าแก้วหรือว่าวัดใหญ่ชัยมงคลเนี่ยนะครับต่อมาก็ต้องร้างลงไปเหมือนที่เราเห็นครับเพราะว่าเกิดการเสียกรุงครั้งที่2ของอยุธยานะครับประมาณปีพุทธศักราชที่ 2309 เนี่ยนะครับอาณาจักรคองบองได้ยกมาประชิดพระนครศรีอยุธยาครับสมเด็จพระที่นั่งสุริยาอมรินทร์โปรดเกล้าให้ยกทัพเรือออกจากพระนครไปตั้งอยู่ที่วัดป่าแก้วก็อยู่ที่วัดนี้ครับแต่ทัพเรือสยามเสียทีฆ่าศึกครับพระยาเพชรบุรีถูกสังหารกองทัพอาณาจักรคองบองบางส่วนได้ยึดวัดป่าแก้วเอาไว้เป็นฐานปฏิบัติการเมื่อกรุงศรีอยุธยาแตกในปี 2310 วัดนี้ก็เลยได้ร้างลงไปครับที่มาจากไหนจ๊ะวิกิพีเดียเหมือนเดิมจ้าหลังจากนั้นนะครับวัดป่าแก้วก็ถูกทิ้งร้างลงประมาณ400กว่าปีเลยทีเดียวครับเพิ่งจะมีการหักร้างถางพงแล้วก็ปฏิสังขรณ์วัดขึ้นใหม่ในพุทธศักราช 2500 นี้เองครับและในปีพุทธศักราชที่ 2536 นะครับวัดใหญ่ชัยมงคลครับได้รับการยกย่องเป็นวัดพัฒนาตัวอย่างเลยนะครับหลายๆคนนะครับพอมาถึงวัดใหญ่ชัยมงคลเนี่ยก็ตรงดิ่งไปที่เจดีย์ชัยมงคลขึ้นไปไหว้พระบนเจดีย์แล้วกลับบ้านเลยเสียดายครับลงมาจากเจดีย์นะครับข้างๆเนี่ยนะครับจะมีพระวิหารองค์ใหญ่มากครับแล้วก็มีพระนอนด้วยนะครับพระนอนเนี่ยก็คือพระพุทธไสยญาณนั่นเองนะครับพระวิหารหลังนี้นะครับแล้วก็พระพุทธไสยญาณที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้สร้างตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเลยนะครับเก่าแก่สุดๆครับตอนนั้นเนี่ยพระองค์สร้างไว้เพื่อเป็นที่สักการะบูชาครับแต่แหมพอเสียกรุงครั้งที่2เนี่ยก็โดนปล่อยทิ้งร้างไปอย่างที่อาร์ตเล่าให้ฟังแต่โชคดีมากครับในปีพุทธศักราชที่ 2508 นะครับมีการปฏิสังขรณ์ตัวองค์วิหารแล้วก็พระพุทธไสยญาณขึ้นใหม่ครับเราก็เลยมีโอกาสได้ชมความสวยงามของพระนอนองค์นี้กันโดยเฉพาะคนเกิดวันอังคารถือว่าเป็นพระประจำวันเกิดเลยนะครับไปอ่านข้อมูลมาเพิ่มเติมครับจาก trip.com นะครับเขาเขียนไว้ว่าพระพุทธไสยญาณของวัดใหญ่ชัยมงคลเนี่ยถือว่าเป็น1ใน9พระนอนอันศักดิ์สิทธิ์ของกรุงศรีอยุธยาทำให้อาร์ตแอบเกิดความสงสัยแล้วละครับว่าอีก8องค์เนี่ยอยู่ที่ไหนบ้างนะตัวพระพุทธไสยญาณครับก็จะมีลักษณะ
องค์สีขาวทั้งองค์แบบที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่ตอนนี้เลยนะครับห่มคลุมด้วยจีวรทั้งองค์นะครับเดาว่าห่มไว้ตลอดเลยเพราะว่าไปกี่ครั้งก็เห็นแบบนี้ครับสร้างขึ้นนะคะไว้เป็นที่สักการะบูชาแล้วก็ปฏิบัติพระกรรมฐานของบุคคลทั่วไปและมักจะมีนักท่องเที่ยวมาไม่ขาดสายนะครับทั้งในโอกาสปกติแล้วก็วันสำคัญทางศาสนาครับผมหลายๆคนเวลามาทำบุญ9วัดที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับคงจะมาขอพรการเรื่องโชคเรื่องลาภหรือแม้แต่กระทั่งเรื่องค้าขายใช่ไหมนะครับแนะนำวัดนี้เลยครับวัดพนัญเชิงครับวัดพนัญเชิงครับเป็นวัดที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานมากๆครับเพราะว่าเขาเชื่อกันว่าสร้างขึ้นก่อนที่จะมีการสถาปนากรุงศรีอยุธยาเสียอีกครับแต่ก็ไม่ปรากฏหลักฐานแน่ชัดครับว่าใครเป็นคนสร้างตามหนังสือดีกว่าครับหนังสือพงศาวดารเหนือนะครับกล่าวไว้ว่าพระเจ้าแสนน้ำผึ้งเป็นคนสร้างครับแล้วก็พระราชทานนามว่าวัดเจ้าพระนางเชิงต่อมานะครับก็จะมีหนังสืออีกเล่มนึงครับพระราชพงศาวดารกรุงเก่าครับฉบับหลวงประเสริฐอักษรนิดนะครับกล่าวไว้ว่าได้สถาปนาพระพุทธรูปพุทธเจ้าพระนางเชิงเมื่อปีพุทธศักราชที่ 1867 ซึ่งจะเป็นปีก่อนที่จะมีการสถาปนากรุงศรีอยุธยาของพระเจ้าอู่ทองอยู่ถึง 26 ปีเลยทีเดียวฮะคนที่มาวัดพนัญเชิงนะครับร้อยทั้งร้อยเลยฮะต้องมาขอพรกับหลวงพ่อโตครับหลวงพ่อโตนะครับเป็นพระพุทธรูปโบราณครับเชื่อกันว่าสร้างขึ้นก่อนที่จะมีอยุธยาซะอีกนะพระพุทธรูปเป็นศิลปะอู่ทองตอนปลายนะครับปางมารวิชัยนั่งขัดสมาธิราบหน้าตักนะครับกว้างถึง20 เมตรแล้วก็สูงถึง19 เมตรครับมีเกร็ดความรู้2อย่างครับที่อาร์ตเพิ่งอ่านเจอมานะครับอย่างแรกเนี่ยเขาบอกว่าเมื่อกรุงศรีอยุธยาใกล้จะแตกปรากฏคำให้การของชาวบ้านกรุงกล่าวว่าพระปฏิมากรใหญ่ที่วัดพนัญเชิงมีน้ำพระเนตรไหลออกมาเป็นลางบอกเหตุเป็นที่น่าอัศจรรย์ครับอย่างที่2หลวงพ่อโตของเราเนี่ยนะครับเป็นที่สักการะบูชาของคนจีนมาตั้งแต่ยุคนั้นแล้วครับโดยเรียกกันว่าหลวงพ่อซัมปอกงทำให้มีคนจีนหรือว่าคนไทยเชื้อสายจีนหลั่งไหลมาเคารพเป็นจำนวนมากเป็นประจำทุกปีเลยครับผมอ่านให้ดูความยิ่งใหญ่สักครั้งก่อนจะมูฟไปจุดอื่นกันครับลืมบอกไปเลยวัดพนัญเชิงหรือว่าวัดพนัญเชิงนี่นะครับจริงๆชื่อเนี่ยพนัญพแนงครับมาจากคำว่านั่งขัดสมาธิครับดังนั้นวัดพนัญเชิงก็ย่อหมายถึงวัดที่มีพระพุทธรูปนั่งขัดสมาธิปางมารวิชัยนั่นก็คือวัดที่มีหลวงพ่อโตอยู่ในวัดนั่นเองครับจริงๆแล้วนะครับในอุโบสถเนี่ยไม่ได้มีแค่หลวงพ่อโตนะด้านหลังหลวงพ่อโตเนี่ยมีพระพุทธรูปโบราณอยู่อีกเยอะมากเลยนะครับแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่อาร์ตไม่ได้ถ่ายมาเพราะอาร์ตไม่รู้ว่ามีตอนที่ไปก็คือจะมีพระพุทธรูปทองคำในพระอุโบสถครับไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนครับแต่ว่าดูในรูปในวิกิพีเดียสวยมากใครมาอย่าลืมไปกันนะครับเมื่อไหว้หลวงพ่อโตเสร็จแล้วนะครับอย่าเพิ่งกลับนะครับเดินเลยอุโบสถมาอีกหน่อยครับจะมีศาลจีนอยู่ครับศาลจีนนี้เนี่ยเป็นศาลของพระนางสร้อยดอกหมากครับที่ดูจีนมากๆเพราะว่าพระนางสร้อยดอกหมากเนี่ยเป็นพระราชธิดาของพระเจ้ากรุงจีนสมัยก่อนครับแต่ที่สร้างศาลเนี่ยเพราะมีโศกนาฏกรรมครับระหว่างพระนางสร้อยดอกหมากแล้วก็พระเจ้าสายน้ำผึ้งครับตอนที่อาร์ตไปถ่ายคลิปครับอาร์ตไม่รู้ด้วยซ้ำครับว่านี่คือศาลของพระนางสร้อยดอกหมากครับอาร์ตเข้าใจว่าคือศาลของเจ้าแม่กวนอิมเพราะว่าในศาลเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านในหรือด้านนอกเนี่ยก็มีรูปปั้นเจ้าแม่กวนอิมเต็มไปหมดเลยครับอาร์ตก็ไหว้ใหญ่เลยครับมีการแก้ชงกันในศาลเจ้าแม่สร้อยดอกหมากด้วยนะเพราะอาร์ตเข้าใจว่าคนอยุธยาเรียกเจ้าแม่กวนอิมว่าพระนางสร้อยดอกหมากดูดิคนไม่รู้นี่ก็ไม่รู้จริงๆนะครับในศาลชั้นหนึ่งเมื่อกี้ที่อาถ่ายรูปไว้ก็คือเป็นรูปของพระแม่กวนอิมนะครับเดินออกมาจากศาลครับข้างๆก็จะมีศาลอีกครับซึ่งอันเนี้ยละเป็นศาลของพระแม่กวนอิมตรงๆเลยครับปางที่เห็นอยู่ด้านหลังเป็นปางพันก่อนนะครับอาร์ตเห็นคนมาสักการะเยอะมากและน่าจะมีพระเจ้าไถ่สิงเอียด้วยครับเพราะว่าอาร์ตเห็นคนมาแก้ชงกันเต็มเลยแต่ว่าความจริงถ้าใครอยากจะดูรูปปั้นของพระนางสร้อยดอกหมากเนี่ยให้เดินเข้ามาในศาลนะแล้วเดินขึ้นไปชั้น2ครับเนื่องจากว่าพระนางไม่สมหวังในความรักครับทำให้คนมาขอพรเนี่ยจะขอพรเรื่องความรักกัน
กันเพราะว่าเชื่อว่าพระนางเข้าใจคนไม่สมหวังในความรักที่สุดแล้วครับลามปามไปถึงการขอลูกด้วยนะครับแล้วก็จะมีการแก้บนเต็มไปหมดครับการแก้บนเนี้ยก็จะแก้บนด้วยสร้อยไข่มุกเครื่องสำอางนะครับแล้วก็สิงโตเชิดครับดังนั้นใครมาขอพรเรื่องความรักสามารถขึ้นมาไหว้พระนางสร้อยดอกหมากได้ที่ชั้นบนของศาลพระนางสร้อยดอกหมากนะครับผมวัดพุทธไทยสวรรค์ครับวัดพุทธไทยสวรรค์นะครับเป็นวัดที่ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งตะวันตกบรรยากาศดีมากๆเลยครับตามตำนานนะครับปรากฏว่าสมเด็จพระรามาธิบดีที่1หรือว่าสมเด็จพระเจ้าอู่ทองของเรานั่นเองครับสร้างขึ้นในบริเวณที่เคยเป็นที่ตั้งพระพาที่ประทับเมื่อทรงอพยพมาจากที่อื่นนะครับมาเพื่อสร้างกรุงศรีอยุธยานั่นเองครับและเมื่อพระองค์นะครับสถาปนากรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยพระองค์ก็เลยมาสร้างวัดนี้ครับเพื่อเป็นอนุสรณ์สถานว่าที่นี่แหละคือจุดเริ่มต้นของการสถาปนากรุงศรีอยุธยาแล้วก็เป็นความโชคดีของเราครับเมื่อกรุงแตกเมื่อปีพุทธศักราช 2310 วัดนี้เนี่ยไม่ได้โดนฆ่าศึกทำลายครับทำให้เรายังมีโอกาสมาศึกษาว่าสมัยก่อนเนี่ยงดงามขนาดไหนเชื่อเลยกันครับว่าใครที่มาวัดพุทธไทยสวรรค์นะครับต้องมากราบพระปรางองค์นี้ครับองค์พระปรางนะครับหรือว่าพระมหาธาตุนะครับหันหน้าไปทางทิศตะวันออกครับตั้งอยู่บนฐานไพทีที่รองรับไปถึงมณฑปที่อยู่ด้านทิศเหนือแล้วก็ทิศใต้อีก2หลังด้วยกันนะครับลักษณะโดยทั่วไปขององค์พระปรางนะครับได้รับอิทธิพลรูปแบบของสถาปัตยกรรมมาจากปราสาทขอมครับซึ่งเปรียบประดุจเขาพระสุเมนหรือว่าเขาไกรลาศที่เป็นที่ประทับของเทพผู้ยิ่งใหญ่นั่นเองครับภายในนะครับจะมีห้องพระขันธาตุครับก็จะมีพระเจดีย์ทรงปราสาทยอที่ทุกท่านกำลังเห็นอยู่ตรงนี้เลยครับด้านในก็จะบรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะครับแล้วก็มีประวัติบอกว่าเริ่มสร้างตั้งแต่ต้นกรุงศรีอยุธยาเลยทีเดียวครับมีอายุยืนยาวมาตลอด417 ปีของความเป็นราชธานีของกรุงศรีอยุธยาดังนั้นใครที่มาไหว้ต้องขึ้นมาบนพระปรางให้ได้เลยนะฮะพอลงมาจากพระปรางนะคะก็จะเห็นพระระเบียงอยู่รายล้อมเลยครับตัวพระระเบียงนี่นะครับจะมีลักษณะด้านนอกนะครับเป็นผนังทึบด้านในจะมีเพียงเสารับหลังคาแล้วก็ชายคาเป็นระยะทำให้ไม่มีผนังด้านในครับที่ริมผนังด้านทึบนี่นะครับจะมีพระพุทธรูปนั่งเรียงรายอยู่โดยรอบเลยครับเขาเชื่อกันว่านะครับจะเป็นพระพุทธรูปศิลปะแบบสุโขทัยครับแต่นั้นไม่ใช่ประเด็นก็คือระเบียงวัดพุทธไทยสวรรค์ครับเป็นที่ถ่ายทำละครเรื่องหนึ่งครับให้ทายว่าเรื่องอะไรบุพเพสันนิวาสนั่นเองมาตามรอยกันครับใครที่มาวัดพุทธไทยสวรรค์เนี่ยพอไหว้องค์พระปรางเสร็จแล้วอย่าเพิ่งกลับนะครับมันจะมีประตูเล็กๆหน้าพระปรางครับแล้วก็สามารถเดินออกมาในเขตพุทธาวาสได้ด้วยนะครับด้านนอกของเขตพุทธาวาสเนี่ยนะครับถ้าไปอ่านเว็บไซต์ของทางวัดนะครับก็จะมีศิลปะมากมายครับก็จะมีโบราณสถานนู่นนี่นั่นแต่ว่าอาราสนใจอยู่ที่เดียวคือซ้ายมือตรงนี้ครับก็คือวิหารพระพุทธไทยสวรรค์ครับเห็นว่าตรงกับชื่อวัดก็เลยสนใจเป็นพิเศษครับวิหารพระพุทธไทยสวรรค์นะครับหรือว่าพระนอนนะครับตั้งอยู่ทางทิศใต้ในเขตพุทธาวาสครับลักษณะของตัววิหารเนี่ยจะมีลักษณะแอนท้องสำเภาเล็กน้อยครับเจาะช่องหน้าต่างสี่เหลี่ยมด้านละ3ช่องรวม6ช่องในการมีประตูทางเข้าเพียง1ทางเท่านั้นครับเครื่องหลังคาเนี่ยพังหักเสียหายลงหมดแล้วครับตัวองค์พุทธสายญาตินะครับหันเสียงไปทางทิศตะวันตกนะครับซึ่งจะตรงกับประตูทางเข้าพอดีเลยครับถึงแม้ว่าพระพุทธสายญาติเนี่ยจะได้รับการซ่อมแซมขึ้นมาใหม่นะครับแต่ว่าจากพุทธศิลป์แล้วก็ลักษณะรูปแบบอาคารของพระวิหารนะครับทำให้เรากำหนดอายุไว้ว่านะครับประมาณพุทธศตวรรษที่22 ถึง 23เก่ามากจริงๆถ้าใครอยากชมวิวทิวทัศน์ของวัดพุทธไทยสวรรค์แล้วทานอาหารดื่มกาแฟไปด้วยมีคาเฟ่ชื่อศาลาอยุธยาอยู่ตรงข้ามแม่น้ำเจ้าพระยามีรีวิวอยู่ในช่องตามไปดูกันด้วยนะครับอย่ามัวแต่ไหว้พระปรางจนเพลินจนลืมเข้าพระอุโบสถนะครับวัดนี้มีพระอุโบสถซึ่งภายในเนี่ยมีพระพุทธรูป3องค์ขนาดใหญ่ตั้งอยู่บนฐานชุกชีนะครับได้รับการปฏิสังขรณ์ลงรักปิดทองใหม่มาแล้วด้วยแต่ว่าโดยพระประติมากรรมเนี่ยน่าจะสร้างช่วงอยุธยาตอนกลางลามไปถึงพุทธศตวรรษที่ 20-21 อาจจะไม่ใช่อยุธยาตอนต้นแต่ยังไงก็ดูศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ขลังมากๆครับ
วัดเดียวที่ไม่ได้โดนพม่าเผาทำลายไปก็คือวัดหน้าพระเมรุนั่นเองครับวัดนี้นะครับตั้งอยู่ริมคลองสระบัวด้านเหนือของคูเมืองหรือว่าเรียกว่าแม่น้ำลพบุรีเก่าครับตรงข้ามกับพระราชวังเดิมแต่ว่าไม่ได้ปรากฏครับว่าใครเป็นผู้สร้างและก็สร้างในสมัยใดแต่คาดเดากันว่าสร้างขึ้นเพื่อเป็นที่ถวายพระเพลิงให้กับพระมหากษัตริย์พระองค์ใดพระองค์หนึ่งสมัยต้นกรุงศรีอยุธยานั่นเองครับผมยังคงมีแต่เพียงตำนานครับว่าพระองค์อินทร์ในสมัยรัชกาลของสมเด็จพระรามาธิบดีที่2ได้สร้างวัดนี้ขึ้นในปีพุทธศักราชที่2046แต่ก็ไม่ได้มีหลักฐานที่แน่นอนว่านี่คือเรื่องจริงหรือเปล่าครับและมีความเชื่อกันนะครับว่าที่วัดนี้เนี่ยไม่ได้โดนพม่าเผาทำลายครับเพราะว่าพม่าเนี่ยใช้วัดเนี่ยเป็นกองบัญชาการทำการศึกกับอยุธยาครับพระอุโบสถของวัดหน้าพระเมรุครับเป็นแบบอยุธยาแท้ๆเลยครับก็คือมีเสาอยู่ภายในนั่นเองฮะแต่ว่าน่าจะมีสร้างเสาเพิ่มบ้างนะครับเพื่อรับชายคาในสมัยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระบรมโกศครับส่วนตัวองค์พระประธานที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับสร้างในสมัยอยุธยาตอนปลายครับหรือถ้าไม่สร้างตอนนั้นเนี่ยน่าจะมีการบูรณะครั้งใหญ่เลยในช่วงนั้นครับในวิกิพีเดียนะครับบอกไว้ว่าพระอุโบสถแล้วก็พระพุทธรูปประธานทรงเครื่องใหญ่นะครับอาจจะได้รับการบูรณะครั้งใหญ่เลยในรัชกาลของสมเด็จพระเจ้าปราสาททองครับโดยหน้าบานของพระอุโบสถนะครับเป็นไม้แกะสลักปิดทองที่แสดงรูปพระนารายณ์ทรงครุฑยุทธนาคประทับราหูและยังแวดล้อมด้วยเหล่าเทวดาอีกด้วยครับเมื่อเราไหว้พระบนพระอุโบสถหลักแล้วเนี่ยนะครับอยากให้ทุกท่านนะครับเดินเลยมาด้านหลังนิดนึงครับจะมีพระอุโบสถขนาดเล็กครับเป็นที่ประดิษฐานของพระคันธราชครับพระคันธราชนะครับเป็นพระพุทธรูปศิลาเขียวศิลปะทวารวดีครับนักโบราณคดีนะครับมีความเห็นว่าพระคันธราชเนี่ยนะครับเป็นพระพุทธรูปเก่าแก่ครับสร้างขึ้นในระหว่างปีพ.ศ. 1000 ถึงปี 1200สันนิษฐานว่าก่อนที่จะนำมาประดิษฐานไว้ที่จังหวัดอยุธยาเนี่ยนะครับเคยประดิษฐานอยู่ที่วัดพระเมรุจังหวัดนครปฐมมาก่อนครับจากนั้นมาอยู่ที่วัดมหาธาตุแล้วค่อยมีการย้ายมาที่วัดนาพระเมรุครับดังนั้นเนี่ยความเก่าแก่ของพระคันธราชเนี่ยจึงเก่าแก่กว่าสุโขทัยเป็นราชธานีอีกนะครับถือว่าเป็นศิลปะร่วมสมัยกับบูโรพุทโธที่เกาะชวาบนประเทศอินโดนีเซียเลยทีเดียวครับผมวิหารพระมงคลบพิตรครับวิหารพระมงคลบพิตรนะครับตั้งอยู่ทางทิศใต้ของวัดพระศรีสันเพชรก็คือติดกันเลยฮะแน่นอนครับว่าในเมื่อชื่อว่าเป็นพระวิหารพระมงคลบพิตรนะครับภายในก็ต้องเป็นที่ประดิษฐานของพระมงคลบพิตรนั่นเองครับพระมงคลบพิตรที่อีกสักครู่ทุกท่านจะได้เห็นกันนี้นะครับเป็นพระพุทธรูปปางมารหรือวิชัยครับมีขนาดหน้าตักกว้างถึง10เมตรแล้วก็สูงถึง12เมตรกว่าๆเลยนะฮะพระมงคลบพิตรนะครับเป็นพระพุทธรูปเก่าแก่ครับสร้างขึ้นสมัยตอนต้นกรุงศรีอยุธยานะครับช่วงระหว่างปี 1991 ถึง 2145 ครับเขาเล่ากันว่านะครับสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมครับโปรดเกล้าให้ย้ายมาจากทิศตะวันออกนอกราชวังมาไว้ตรงนี้ครับแล้วก็ก่อมณฑปสวมไว้ฮะต่อมานะครับในสมัยของสมเด็จพระเจ้าเสือเนี่ยมีไฟไหม้พระวิหารทำให้ตัวองค์พระมงคลบพิตรเนี่ยได้รับความเสียหายครับแต่ก็โชคดีครับเพราะว่าในสมัยของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระบรมโกศเนี่ยนะครับมีการซ่อมแซมพระวิหารแล้วก็ต่อเสียนพระสมัยครับแต่ก็น่าเสียดายครับเพราะว่าตอนที่เราเสียกรุงครั้งที่2เนี่ยนะครับปี2310เนี่ยพม่าก็เผาวัดนี้ไปเลยครับทำให้ได้รับความเสียหายแต่โชคดีมากครับที่รัชกาลที่5ครับโปรดเกล้าให้ปฏิสังขรณ์ขึ้นใหม่ใครอยากดูรูปเก่าๆไปเสิร์ชในวิกิพีเดียนะฮะวัดที่สำคัญที่สุดในใจอาร์ตเลยครับคือวัดนี้เลยครับวัดพระศรีสันเพชรครับวัดพระศรีสันเพชรนะครับถือว่าเป็นวัดหลวงครับใครนึกไม่ออกเนี่ยให้นึกถึงวัดพระแก้วของกรุงเทพมหานครครับความสำคัญเนี่ยเทียบเคียงกันเลยฮะเดิมทีนะครับที่ดินตรงนี้ในสมัยพระเจ้าอู่ทองหรือว่าสมเด็จพระรามาธิบดีที่1นะครับพระองค์นะครับทรงสร้างเป็นเขตพระราชมณฑลครับเป็นแค่ที่ประทับครับอย่างไม่ใช่วัดต่อมาสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถครับทรงย้ายพระราชวังขึ้นไปทางทิศเหนือครับพระองค์ก็เลยอุทิศที่ดินเดิมของพระราชวังตรงนี้ครับให้สร้างวัดขึ้นครับแล้วก็สร้างเขตพุทธาวาสขึ้นด้วยนะเพื่อเป็นที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาครับทำให้วัดพระศรีสันเพชรเนี่ยเป็นที่ประกอบพิธีกรรมไม่มีพระจำพรรษาเลยนะครับ
ในสมัยของสมเด็จพระรามาธิบดีที่2ฮะพระองค์นะครับทรงโปรดเกล้าให้สร้างสถูปเจดีย์ใหญ่2องค์ครับเมื่อปี2035องค์แรกนะครับทำไว้เพื่อบรรจุพระบรมอัฐิของพระบรมไตรโลกนาถพระราชบิดาของพระองค์ครับและพระเจดีย์องค์ที่2คือองค์ตรงกลางนะครับเพื่อบรรจุพระบรมอัฐิของสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่3พระบรมเชษฐาของพระองค์ครับต่อมานะครับในปีพุทธศักราชที่2042นะครับทรงสร้างพระวิหารขนาดใหญ่ครับทรงหล่อพระพุทธรูปยืนสูงกว่า8วาหรือว่า16เมตรหุ้มด้วยทองคำหนัก286ช่างหรือใช้ทองคำประมาณ171กิโลกรัมเลยทีเดียวฮะตัวอาร์ตเองนะครับอยากเล่ามาเลยครับว่าทองคำ171กิโลกรัมที่อาร์ตเพิ่งพูดไปเนี่ยนะครับมันหายไปไหนล่ะมันหายไปตอนเสียกรุงไงตอนเสียกรุง2310เนี่ยนะครับพม่าก็ได้เผาวัดนี้แล้วก็ลอกทองออกไปหมดเลยเมื่อกี้อาร์ตบอกไปว่าตัวองค์เจดีย์ครับที่สมเด็จพระรามาธิบดีที่2สร้างขึ้นเนี่ยมีอยู่2องค์ใช่ไหมครับแต่ถ้าใครสังเกตวิดีโอของอาร์ตเนี่ยเจดีย์จริงๆมี3องค์นะครับองค์ที่3เนี่ยนะครับสร้างขึ้นทีหลังครับสร้างขึ้นเพื่อบรรจุพระบรมอัฐิของสมเด็จพระรามาธิบดีที่2นั่นแหละนะครับสร้างขึ้นโดยพระราชโอรสของพระองค์ก็คือสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่4หรือพระหนอมพุทธางกูลครับเจดีย์ทั้ง3องค์นะครับเป็นแบบลังกาทั้งหมดเลยครับต่อมานะครับในรัชสมัยของพระเจ้าทรงธรรมครับพระองค์ทรงโปรดเกล้าให้สร้างพระที่นั่งจอมทองครับตั้งอยู่ใกล้ๆกับกำแพงนะครับติดกับวิหารพระมงคลบพิตรครับเพื่อให้เป็นสถานที่ให้พระสงฆ์นะครับบอกเล่าหนังสือพระสงฆ์ครับวัดพระศรีสันเพชรเนี่ยนะครับไม่ได้สร้างกันอย่างเดียวนะเพราะว่าในรัชสมัยของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศครับมีการบูรณะปฏิสังขรณ์วัดหลวงแห่งนี้เป็นครั้งแรกด้วยนะฮะวัดนี้นะครับถือว่าเป็นกรุสมบัติชั้นดีเลยครับเพราะว่าในสมัยสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวครับได้มีการขุดสมบัติจากกรุภายในเจดีย์ครับเพราะพระพุทธรูปนะครับเครื่องทองมากมายเลยครับแล้วก็ในสมัยจอมพลป.พิบูลสงครามนะครับก็ได้มีการบูรณะวัดนี้จนมีสภาพอย่างที่เห็นในปัจจุบันครับขอเล่าย้อนกลับไปนิดนึงได้ไหมครับตัวพระพุทธรูปที่เล่าให้ฟังว่าสมเด็จพระรามาธิบดีที่2นะครับสร้างขึ้นแล้วก็ใช้ทองคำกว่า171กิโลกรัมหุ้มตัวพระไว้นี่นะครับถึงแม้ว่าจะโดนลอกทองออกไปตอนเสียกรุงนะครับแต่ว่าในสมัยรัชกาลที่1ของเราครับทรงโปรดเกล้าให้ย้ายมาประดิษฐานที่วัดพระเชตุพนครับแล้วก็บรรจุชิ้นส่วนที่บูรณะไม่ได้แล้วครับไว้ในเจดีย์องค์ใหญ่ที่สร้างขึ้นแล้วก็พระราชทานชื่อเจดีย์ว่าเจดีย์ศรีสันเพชรดายานครับข้อมูลจากเว็บไซต์ tourismthailand.org นะครับบอกว่าวัดที่มีความสำคัญที่สุดในยุคโบราณอยุธยานะครับก็คือวัดพระศรีสันเพชรนั่นเองครับมีวัตถุประสงค์นะครับในการก่อสร้างให้เป็นวัดส่วนพระองค์ของพระมหากษัตริย์ครับตั้งอยู่ในเขตพระราชฐานทำให้ไม่มีพระสงฆ์จำวัดนะครับใช้ประกอบพระราชพิธีมากมายนะครับรวมถึงการถือน้ำพิพาทสัตยาปีละ2ครั้งด้วยนะครับนี้จึงเป็นเหตุผลครับว่าทำไมตอนต้นเนี่ยถึงบอกว่ามีความสำคัญเทียบเท่ากับวัดพระแก้วของกรุงเทพมหานครเลยและถ้าเรามองย้อนกลับไปตั้งแต่สมัยสุโขทัยนะครับก็มีวัดแบบนี้ครับเรียกว่าวัดมหาธาตุครับใครที่จะมาวัดพระศรีสันเพชรนะครับกลางวันเนี่ยร้อนสุดๆเลยไม่อยากแนะนำให้มาเย็นๆดีกว่าครับแสงสวยวิวดีแต่ว่ากลัวผีไม่แนะนำนะจะมาวัดพระศรีสันเพชรเนี่ยนะครับมาช่วงเทศกาลเนี่ยจะเข้าฟรีนะแต่ถ้ามาในเวลาปกตินะครับเสียค่าเข้า40 บาทเปิดตั้งแต่8 โมงถึง 6 โมงเย็นเลยครับพออาจจะกลับใช่ไหมครับมีคนมาบอกลาด้วยมองบนต้นไม้นั่นสิครับมีชิปแอนเดลมาบอกลาได้แหละเป็นกระรอกน้อยสีน่ารักมากเลยครับไม่เคยเห็นที่ไหนแวะมาเยี่ยมน้องกันนะวัดพระรามครับวัดพระรามนะครับโดดเด่นสุดๆเนี่ยก็ต้องเป็นพระปรางที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่นั่นเองนะครับสร้างมานานมากแล้วนะสร้างมาตั้งแต่พุทธศักราชที่ 1912 รัชสมัยสมเด็จพระราเมศวรครับในบริเวณที่เคยเป็นที่พระราชทานเพลิงพระบรมศพของพระเจ้าอู่ทองครับซึ่งเป็นพระราชบิดาของพระราเมศวรนั่นเองครับตั้งอยู่ใกล้ๆกับวัดพระศรีสันเพชรเลยครับ
เล่าตำนานในฝั่งเรื่องนึงครับพระเจ้าอู่ทองนะครับเขาเชื่อกันว่าอพยพมาจากที่อื่นหนีโรคระบาดมาครับแล้วก็มาสร้างเมืองใหม่ที่นี่ครับอยุธยาครับแต่การสร้างเมืองสร้างวัดสร้างวังเนี่ยต้องใช้ดินถมก่อนถูกไหมเขาเชื่อกันว่าพระเจ้าอู่ทองเนี่ยนะครับขุดดินขึ้นมาจากบริเวณใกล้ๆกับวัดพระรามเนี่ยนะครับใกล้ๆก็เลยจะมีบึงอยู่ครับเขาเชื่อว่าบึงนั่นแหละคือบึงที่โดนขุดดินไปสร้างวัดสร้างวังในสมัยของพระเจ้าอู่ทองตั้งอยุธยานั่นเองครับผมแน่นอนครับว่าหัวใจของวัดพระรามเนี่ยก็ต้องเป็นพระปรางครับโดยปรางองค์ประธานนะครับเป็นทรงฝักข้าวโพดครับมีครุฑแล้วก็เทวดาประจำทิศประดับอยู่ตามมุมตามคติเดิมนะครับเรื่องจักรวาลแบบไทยครับผมนอกจากนี้นะครับยังมีเจดีย์ประจำมุมครับทรงปราสาทยอดครับตกแต่งผ้าปูนปั้นพระพุทธเจ้าครับตอนต่างๆในซุ้มจรนำแล้วก็ยังมีพระปรางบริวาร3องค์ด้วยนะครับเรียงตัวจากทิศตะวันออกไปทิศตะวันตกครับแต่งลายปูนปั้นรูปสัตว์หิมพานต์ครับภายในนะครับก่ออิฐถือปูนนะครับแล้วก็มีจิตรกรรมฝาผนังนะครับของพระพุทธเจ้าประทับตั้งปางมารวิชัยบนบัลลังก์ด้วยนะครับโดยรอบนะครับจะมีเจดีย์ขนาดต่างๆรวมกันอีก28องค์ครับมีพระอุโบสถอยู่ทางทิศตะวันตกหน้าพระปรางนั่นแหละครับซึ่งหลงเหลือเพียงซากของพระประธานเท่านั้นนะครับในปีพุทธศักราชที่ 2501 ครับกรมศิลปากรนะครับได้ขุดพบกรุวัดพระรามขณะทำการบูรณะวัดครับพบวัตถุโบราณล้ำค่าหลายชิ้นเลยครับเช่นพระพุทธรูปทองคำครับพระพิมพ์ชินแบบอู่ทองรูปประคำทองคำแล้วก็รูปประคำแบบแก้วผลึกเป็นต้นนะครับตอนที่อาจไปเยี่ยมชมวัดพระรามเนี่ยนะครับอาจไปตอน5 โมงครึ่ง5 โมง 45ตอนที่เขาใกล้จะปิดวัดแล้วเนี่ยนะครับจะเห็นได้ว่าตอนพระอาทิตย์ใกล้จะตกอะครับแสงที่เข้ามาตกกระทบกับตัวองค์พระปรางตอนย่ำค่ำแบบเนี้ยสวยงามมากเลยนะครับแต่ถ้าใครสนใจนะครับไม่ต้องมาตอน5 โมงครึ่งเหมือนอาก็ได้นะครับเพราะว่าตัววัดพระรามเนี่ยเปิดให้เข้าชมตั้งแต่8 โมงเช้าถึง6 โมงเย็นเลยครับแล้วก็ในเวลาประมาณทุ่มครึ่งถึง3 ทุ่มเนี่ยจะมีการส่องไฟชมโบราณสถานให้ได้ชมความงดงามแปลกตาไปอีกแบบหนึ่งนะครับมีค่าเข้าชมนิดหน่อยครับคนไทย10 บาทต่างชาติ40แนะนำให้มาช่วงเทศกาลอาจไปตอนช่วงปีใหม่ครับไม่เสียค่าเข้าสักบาทก็ได้ศึกษาโบราณสถานไปฟรีๆสวยงามมากด้วยวัดราชบูรณะวัดราชบูรณะนะครับตั้งอยู่บนบริเวณเชิงสะพานปาทานติดกับวัดมหาธาตุทางทิศตะวันออกครับห่างจากพระราชวังโบราณเพียงเล็กน้อยเท่านั้นครับจัดเป็นหนึ่งในวัดที่ใหญ่แล้วก็มีความเก่าแก่ที่สุดในพระนครศรีอยุธยาเลยครับวัดราชบูรณะเนี่ยนะครับเป็นข่าวใหญ่เลยครับปี2499ที่มีกลุ่มคนร้ายกลุ่มหนึ่งครับลักลอบขุดกรุภายในพระปรางประธานครับแล้วก็ลักขโมยทรัพย์สินสมบัติจำนวนมากไปได้ครับต่อมาครับกรมศิลปากรครับเข้ามาทำการบูรณะขุดแต่งต่อภายหลังครับพบสมบัติที่หลงเหลือแล้วก็ทองจำนวนมากเลยครับปัจจุบันทรัพย์สินที่ว่ามานี่นะครับถูกเก็บรักษาไว้ที่ห้องราชบูรณะครับภายในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเจ้าสามพระยาครับเท่าที่อาตามข่าวมาเนี่ยนะครับได้ข่าวว่าสิ่งที่คนร้ายกลุ่มนั้นขโมยไปมีการตามกลับมาด้วยนะแต่ว่าตามกลับมาได้ไม่ถึง 10% ด้วยซ้ำเสียดายจังเลยครับสมบัติเราวัดราชบูรณะนะครับสร้างขึ้นในรัชสมัยของพระบรมราชาธิราชที่2ครับในบริเวณที่พระองค์นะครับถวายเพลิงพระศพให้กับพระบิดาของพระองค์ครับก็คือเจ้านครอินทร์นั่นเองครับเรื่องมันคืออย่างนี้ครับเจ้านครอินทร์เนี่ยนะครับมีพระราชโอรสด้วยกัน3 พระองค์ครับก็คือเจ้าอ้ายพระยาครับเจ้ายี่พระยาครับแล้วก็เจ้าสามพระยาครับทีนี้พอเจ้านครอินทร์นะครับเสด็จสวรรคตลงก็เกิดการแย่งชิงราชสมบัติการขึ้นของลูกชาย2 พระองค์ก็คือเจ้าอ้ายพระยาแล้วก็เจ้ายี่พระยาครับแต่สุดท้ายเนี่ยสู้กันไปสู้กันมาพระราชโอรสทั้ง2 พระองค์เนี่ยครับก็สิ้นชีพลงทั้งคู่เลยครับทำให้เจ้าสามพระยาที่ไม่ได้มาแย่งชิงราชสมบัติกับใครเลยเนี่ยได้สืบทอดราชสมบัติแทนทันทีเลยฮะหลังจากเสร็จสิ้นพระราชพิธีถวายเพลิงพระบรมศพของเจ้านครอินทร์ไปแล้วเนี่ยนะครับเจ้าสามพระยาครับจึงตัดสินใจครับที่จะสร้างวัดเป็นการถวายพระราชกุศลให้กับพระบิดาครับโดยใช้พื้นที่ที่ได้ถวายเพลิงพระบรมศพไปนี่แหละครับโดยตั้งชื่อว่าพระราชบูรณะครับ
ไม่ใช่เพียงแต่สร้างวัดเท่านั้นครับเจ้าสามพระยาครับยังเก็บทรัพย์สมบัติจำพวกทองคำและก็ข้าวของมีค่าครับไว้ใต้องค์พระปรางองค์ใหญ่องค์นี้ครับซึ่งทองคำเหล่านั้นนะครับก็เป็นทองคำที่กรมศิลปากรขุดเจออย่างที่อาร์ตเล่าไว้ตอนต้นครับแสดงถึงความรุ่งเรืองของอาณาจักรอยุธยาตอนนั้นในฐานะตลาดกลางแลกเปลี่ยนสินค้ากับประเทศจีนนั่นเองครับในขณะเดียวกันนะครับเจ้าสามพระยาเนี่ยพระองค์ก็ทรงสร้างเจดีย์ถวายกับพี่ชายทั้งสองพระองค์ที่แย่งชิงราชสมบัติกันเนี่ยแหละครับโดยสร้างเจดีย์คู่นะครับอยู่เยื้องวัดราชบูรณะไปเล็กน้อยครับแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยคือบริเวณวงเวียน3แยกตรงกึ่งกลางระหว่างวัดราชบูรณะและก็วัดมหาธาตุครับข้อมูลที่อาร์ตอ่านมาทั้งหมดนะครับอาร์ตเอามาจากวิกิพีเดียครับไม่รู้ว่าคนมาเขียนเนี่ยน่าเชื่อถือแค่ไหนแต่ว่าอ่านแล้วแซ่บรู้สึกเหมือนเพลิงพระนางครับก็เลยเอามาเล่าให้ฟังกันจะได้อินฮะวัดราชบูรณะเนี่ยนะครับหลายๆคนน่ะก็มาไหว้พระปรางใช่ไหมส่วนอีกหลายคนมากๆเลยครับก็อยากมารู้เรื่องกรุของวัดราชบูรณะครับโดยกรุของวัดราชบูรณะนะครับเปิดให้เข้าไปเยี่ยมชมได้ตามปกติแล้วนะครับโดยมีกรุอยู่ด้วยกัน3ชั้นเลยครับกรุชั้นบนสุดชั้นที่1เนี่ยนะครับจะเป็นกรุที่สมัยก่อนตอนที่คนร้ายเข้ามาเนี่ยคนพบพระพุทธรูปทองคำหน้าตักตั้ง1 ศอกอยู่ด้วยกันทั้ง 3-4 องค์นะฮะกรุชั้นที่2ครับเป็นชั้นกลางครับมีถาดทองคำ3 ใบนะครับเต็มไปด้วยเครื่องทองครับและยังมีโต๊ะสำริดเล็กๆครับไว้วางเครื่องทองแล้วก็ผ้าทองด้วยครับกรุชั้นที่3ครับเป็นกรุที่บรรจุพระบรมธาตุนั่นเองครับเอาจริงๆไหมฮะตอนที่อาร์ตไปวัดราชบูรณะเนี่ยอาร์ตไม่รู้เรื่องกรุแตกเลยนะอาร์ตรู้แค่เรื่องเจ้ายี่พระยากับเจ้าอ้ายพระยาครับไอเรื่องกรุทั้งหลายเนี่ยมาอ่านเจอในวิกิพีเดียก็เลยเสียดายว่ามันมีทางลงไปดูกรุได้หรออาร์ตไม่รู้ด้วยซ้ำว่าลงไปดูตรงไหนแต่ว่าอ่านให้ฟังครับเผื่อว่าใครได้มีโอกาสไปจะได้ไม่พลาดเหมือนอาร์ตครับลงไปดูกรุกันดีกว่าเนาะตรงไหนบอกด้วยในคอมเมนต์นะฮะที่อาร์ตเล่าให้ฟังนะครับว่ามีการลักลอบขุดกรุเมื่อปี 2499 ใช่ไหมครับทีนี้เมื่อปี 2548 นะครับมีข่าวว่าพบพระมาลาทองคำครับอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ที่สหรัฐอเมริกาครับแต่ก็ยังไม่มั่นใจว่าอันนั้นใช่ของวัดนี้หรือเปล่าครับวัดราชบูรณะนะครับเปิดให้เข้าชม 8 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นครับคนไทยเสียค่าเข้าแค่ 10 บาทเองนะเทศกาลเข้าฟรีจ้าวัดมหาธาตุครับวัดมหาธาตุเนี่ยนะครับเป็นพระอารามหลวงครับสร้างในสมัยสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่1หรือว่าคุณหลวงพระง่วครับแต่ว่าสร้างไม่สำเร็จนะเพราะพระองค์เนี่ยทรงเสด็จสวรรคตเสียก่อนครับแต่ว่าได้สร้างสำเร็จเนี่ยนะครับเมื่อสมัยสมเด็จพระราเมศวรครับเมื่อพระองค์นะครับได้กลับมาครองราชสมบัติเป็นครั้งที่2ครับโดยได้ทรงโปรดเกล้านะครับให้สร้างพระปรางประธานซึ่งปัจจุบันเนี่ยเห็นแต่ฐานแล้วนะแล้วก็ได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุครับมาบรรจุไว้ใต้ฐานพระปรางประธานของวัดมหาธาตุเมื่อพุทธศักราช 1927 ครับผมเวลาเรามาเที่ยวจังหวัดอยุธยาเนี่ยนะครับเรานึกภาพไม่ออกหรอกว่าสมัยก่อนเป็นยังไงเพราะว่าปัจจุบันที่เราเห็นเนี่ยก็เหลือแต่ซากแล้วถูกไหมครับหน้าวัดหน้าวางตอนนี้นะครับจะมีโมเดลแบบนี้ครับให้เราเห็นว่าสมัยก่อนเนี่ยหน้าตาแบบสมบูรณ์ก่อนถูกทำลายเนี่ยมันเป็นยังไงครับผมแอบนอกเรื่องอีกแล้วครับกลับมาที่เรื่องวัดมหาธาตุดีกว่าครับเมื่อคราวเราเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่2นะครับในปีพุทธศักราชที่ 2310 นั่นเนี่ยนะครับวัดมหาธาตุได้ถูกเพลิงไหม้เสียหายเป็นอย่างมากเลยครับจนถูกทิ้งร้างครับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาปัจจุบันก็เหลือเท่าที่เห็นเนี่ยนะครับวัดมหาธาตุนะครับนอกจากจะเป็นที่ประดิษฐานขององค์พระบรมสารีริกธาตุแล้วเนี่ยนะครับยังเป็นศูนย์กลางทางการเมืองแล้วก็เป็นศูนย์รวมของการจัดราชพิธีต่างๆในสมัยอยุธยาอีกด้วยครับในสมัยสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมนะครับปรางของวัดองค์เดิมที่สร้างด้วยศิลาแรงเนี่ยนะครับยอดพระปรางได้ทลายลงมาเกือบครึ่งองค์ถึงชั้นครุฑเลยแต่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ไม่ทราบครับก็ไม่ได้มีการซ่อมแซมในรัชสมัยนั้นครับตัวองค์พระปรางนะครับได้รับการบูรณะปฏิสังขรณ์ครั้งใหญ่เลยนี่นะครับในสมัยของสมเด็จพระเจ้าปราสาททองครับทรงบูรณะให้มีความสูงถึง25 วาณะตอนนั้นเลยครับ
แล้วก็ถึงแม้ในสมัยที่เราเสียกรุงครั้งที่2เนี่ยวัดมหาธาตุจะโดนเผาทำลายไปแต่ว่าองค์พระปรางยังอยู่นะครับตัวองค์พระปรางนะครับได้พังทลายลงมาเพียงแค่ในสมัยรัชกาลที่5ของเรานี่เองครับใครที่อยากดูองค์พระปรางก่อนที่จะถล่มลงมาในสมัยรัชกาลที่5เปิดเว็บไซต์วิกิพีเดียดูได้เลยครับครั้งหนึ่งสมัยก่อนนู้นเลยนะครับเคยมีราชทูตลังกามาเยี่ยมชมวัดแห่งนี้ครับแล้วก็บอกไว้ว่าบริเวณฐานของพระปรางครับมีรูปสิงโตหมีหงส์นกยูงกินนอนโคสุนัขป่ากระบือมังกรประดับอยู่ครับโดยอาจจะสื่อถึงสัตว์ป่าในป่าหิมพานต์รอบเชิงเขาพระสุเมนนั่นเองครับและในส่วนของพระบรมสารีริกธาตุนะครับปัจจุบันนี้อยู่ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครตั้งแต่พุทธศักราช 2499 แล้วล่ะครับไม่รู้ว่าอาร์ตพาทุกคนเดินดูพระปรางนานเกินไปหรือเปล่าครับพระปรางที่มีแต่ฐานนะเนาะแต่ว่ามีอย่างหนึ่งครับที่อาร์ตอ่านเจอแต่ว่าตอนไปอาร์ตไม่รู้ก็คือในวัดนี้เนี่ยมีเจดีย์8เหลี่ยมครับเป็นเจดีย์ลดหลั่นกัน4ชั้น8เหลี่ยมนะครับชั้นบนสุดประดิษฐานพระปรางขนาดเล็กครับซึ่งเจดีย์องค์นี้ถือว่าเป็นเจดีย์ที่แปลกตาครับพบเพียงองค์เดียวเท่านั้นในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับตรงนี้ที่ทุกคนเห็นอยู่นะครับอาจเชื่อว่าเป็นส่วนด้านหน้าของพระปรางครับซึ่งจะมีองค์พระพุทธรูปหน้าพระปรางประธานอยู่ครับสมบูรณ์มากๆครับรอบๆนะครับอาร์ตขอเรียกว่าระเบียงคดละกันนะครับรอบๆระเบียงคดเนี่ยจินตนาการออกเลยว่าสมัยก่อนต้องใหญ่มากครับมีอย่างหนึ่งเวลามาเที่ยวอยุธยาและอาร์ตแอบเสียใจครับคือพระพุทธรูปส่วนใหญ่เนี่ยไม่มีเสียงอาร์ตไม่รู้ว่าเป็นเพราะการเวลาพระโดนพม่าเผาหรือว่าพระโดนคนเราเนี่ยแหละครับที่ตัดออกไปขายแต่เห็นแล้วก็แอบเสียดายเนาะมันน่าจะสมบูรณ์ได้มากกว่านี้ไม่งั้นเนี่ยเราอาจจะได้เห็นความยิ่งใหญ่ของสมัยก่อนได้อีกมากเลยครับไปอ่านเรื่องหนึ่งมาน่าสนใจเหมือนกันครับที่สุโขทัยครับก็มีวัดมหาธาตุเหมือนกันนะจริงๆหรือว่าคำว่ามหาธาตุเนี่ยเขาอาจจะใช้เพื่อเป็นวัดที่เป็นศูนย์กลางของเมืองแล้วก็เป็นศูนย์กลางของพระนครก็ได้ครับเพราะว่าคำว่ามหาธาตุนะครับหมายถึงพระธาตุสำคัญที่สุดของพระพุทธเจ้าครับก็คือพระบรมสารีริกธาตุนั่นเองครับส่วนในความหมายของมหาธาตุหรือวัดมหาธาตุนะครับคือพระธาตุศักดิ์สิทธิ์ที่สุดหรือสำคัญที่สุดของบ้านเมืองครับเมื่อมีพระธาตุศักดิ์สิทธิ์จึงสร้างเจดีย์เพื่อบรรจุพระธาตุนั้นให้เป็นมหาธาตุประจำเมืองครับเป็นส่วนกลางของเมืองและมักจะเรียกว่าวัดมหาธาตุครับข้อมูลตรงนี้นะครับไปหาอ่านเพิ่มกันได้นะครับอาจเอาข้อมูลมาจาก juth.net นะครับถ้าเจ้าของเว็บไซต์นี้ผ่านไม่เห็นนะครับขอชื่นชมหน่อยครับว่าเว็บไซต์รวบรวมข้อมูลให้อ่านง่ายมากๆเลยครับรูปภาพก็สวยมากๆใครที่สนใจนะครับ juth.net อาจแนะนำเลยครับเขาเขียนข้อมูลที่เที่ยวไว้ดีมากๆเลยฮะมาดูพระวิหารหลวงกันครับพระวิหารหลวงนะครับมีลักษณะเป็นอาคารก่ออิฐถือปูนครับส่วนท้ายของอาคารเนี่ยเชื่อมต่อกับแนวระเบียงคดขององค์พระปรางนั่นเองฮะปัจจุบันนะครับสิ่งที่ลงเหลืออยู่ก็จะมีพื้นฐานตรงนี้ครับแล้วก็จะมีผนังด้านทิศใต้ครับซึ่งเป็นรูปแบบสถาปัตยกรรมของอยุธยาตอนต้นครับส่วนตรงนี้นะครับเป็นส่วนของพระอุโบสถของวัดมหาธาตุครับยังมีพระประธานให้เห็นอยู่เลยอันซีนไทยแลนด์ครับก็คือเสียนพระในต้นโพครับเขาเชื่อกันว่าที่เป็นแบบนี้เนี่ยเพราะว่าเสียนพระอาจจะหักลงมาตอนเสียกรุงครั้งที่2ครับประจวบเหมาะกับตอนนั้นต้นโพกำลังโตพอดีเสียนพระก็เลยอยู่ในต้นโพแบบนี้ครับและนี่คือ9วัดในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับที่อาร์ตแนะนำให้ทุกคนนะครับมาเยี่ยมชมแล้วก็มาทำบุญกันครับใครที่เปิด Google Map นะครับจะรู้ว่าอาร์ตเรียงวัดตามคลิปเนี่ยเรียงให้ตาม Google Map แล้วนะครับมาเที่ยวตามได้เลยครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอาร์ตรบกวนทุกคนนะครับคลิกไลค์คลิกแชร์แล้วก็คลิก Subscribe ให้อาร์ตหน่อยนะครับจะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปอย่างอาร์ตมากๆเลยครับและใครนะครับมีข้อแนะนำหรือว่าอยากให้อาร์ตไปเที่ยวที่ไหนเนี่ยคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับอาร์ตอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีฮะ